ไหนแล้วงงนอนนอนต่อกัดกี่โมงละจะเที่ยงคืนแล้วพี่พิมฮะจะเที่ยงคืนแล้วเหรอทำไมพิมยังไม่ง่วงเลยอ่ะนอนไม่หลับอ่ะทำไงดีอ่ะกัดง่วงยังโฟกัสก็ยังไม่ง่วงเลยพี่พิมเราทำยังไงกันดีอ่ะพรุ่งนี้เราต้องไปโรงเรียนด้วยนะถ้าเกิดเราไม่รีบนอนตอนนี้เดี๋ยวเราอาจจะตื่นสายก็ได้นะกัดทำยังไงดีเนี่ยทำไงดีอ๋อคิดออกแล้วงั้นเราต้องหาวิธีที่ทำให้เรานอนหลับงั้นเราไปดูวิธีเอาตัวรอดเมื่อนอนไม่หลับทำยังไงให้หลับโอเคไหมโอเคจัดไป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 กันเลยไปวัวเร็วตามมาตามมาวิธีที่หนึ่งนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทวิธีที่สองออกกำลังกายให้เหนื่อยจับไปไปวิ่งไปไปวิ่งกันวิ่งเหนื่อยแล้วง่วงนอนนอนต่อน้ำลายสำลักสำลักน้ำลายเอาวะวิธีที่สามนับแกะกันเราต้องนับแกะกันไปเริ่มแกะตัวที่หนึ่งฟิวแกตัวที่สามฟิวแกตัวที่สี่ฟิวแกตัวที่ห้าฟิวแกตัวที่หกฟิวแกตัวที่เจ็ดแกตัวที่หนึ่งพันฟิวแกตัวที่หนึ่งพันหนึ่งฟิวแกตัวที่หนึ่งพันสองฟิวแกตัวที่หนึ่งพันสี่ฟิวนับเลขเกินเอาใหม่เอาใหม่กัดอยู่ปุ๊บโอเคง่วงยังโอเคนะแกตัวที่1,006ไปนับเกินอีกแล้ววะแกตัวที่1,007ถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นวะเราต้องง่วงกันเราต้องง่วงอยู่
วิธีที่4สะกดจิตกัดพอไหมมากัดมองนี่แดงๆพร้อมนะแดงๆเนี่ยแดงๆเนี่ยแดงๆจงนอนหลับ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 มองสีแดงจงนอนจงนอนหลับจงนอนหลับจงนอนหลับหลับเพราะอันนี้ไงล่ะทำให้นอนหลับเอ้าแล้วใครจะสะกดจิตเราให้หลับอ่ะสวยละทำไงดีเนี่ยงั้นเราต้องสะกดจิตตัวเองสินะแต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มง่วงแล้วนะกินลมโชยวิธีที่5วิธีนี้โฟกัสถนัดเลยกินขนมก่อนนอนเดี๋ยวเรากินขนมเสร็จแล้วก็จะนอนหลับเริ่มกันเลยไหมเนี่ยนะถ้าเกิดเรากินขนมเสร็จอะเราอิ่มเราก็จะได้ง่วงนอนไงฟิล์มโอเคเลยไหมมากัดเอาเลยเดี๋ยวไม่ได้กินว้าวน่ากินจังเลยเฟมกำลังอิ่มแล้วอ่ะจำความพรุ่งนี้เนาะมันจำมันแหละกัดนี่ก็ดึกแล้วยังนอนไม่หลับเลยเนี่ยนั่นน่ะสิโฟกัสก็ยังนอนไม่หลับเลยน่ะเฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสอ่ะเคยได้ยินมาว่าให้กินนมอุ่นก่อนนอนอ่ะจะทำให้เราหลับง่ายนะลองเลยพี่ฟิล์มก็ได้นะงั้นวิธีที่6ดื่มนมก่อนนอนไปร้อนระวังนี่ฟิล์มก็ยังไม่ง่วงนอนเลยนะกัดทำไมดีอ่ะนี่เราก็ลองมากันตั้งหลายวิธีแล้วนะเรายังไม่ง่วงนอนเลยเนี่ยทำไมให้เราหลับอ่ะกัดคิดออกแล้วปิดไฟไหมวิธีนี้ง่ายๆหน่อยอ่ะพร้อมนะกัดพร้อม1 2 3กัดใครอ่ะกัดป้องกัดแม่ใครดึงขาพี่ยังไม่ดึงขาเลยกัดกัดใครฟ้าแล้วคุณผู้ชมฟ้าแล้วฟ้าร้องด้วยเขาบาดอีกรอบหนึ่งไปนะเอามาแล้วกลัว